อยากเจอจีซูมาก จีซูนั่งอยู่ตรงข้ามเราไกลเห็นแบบ ตัวเล็กนิดเดียวใช่เพราะด้วยคนเยอะมากคือพอจีซูมาก็คือ โดนลุม สื่อลุมเข้าไปแล้วก็มองเริ่มแบบมองไม่เห็นอะไรก็คือที่เรารู้ว่าเป็นจีซูเพราะว่าสื่อ คน ลุ รุ ม มอยู่คือน้องอ้อมมักจะหยิบอะไรที่แบบใหญ่ๆมาใส่เสื้อใหญ่กางเกงใหญ่แล้วก็ชนกับกระเป๋าใหญ่ถ้าไปแบบโอเวอร์ไซส์ในวันนี้สุดก็โอเวอร์ มี ไซส์ ความโอเวอร์ไซ โอ ส์ เค ทุกอย่าง เรามองหนิงดูเป็นคนที่แบบมาชัวร์สฟิสติเคทอะ เห็นปะมาชวนจริง เรารู้สึกว่าคำหนึ่งที่ออมพูดถูกคือคำว่าภูมิฐาน ใช่ ดูเป็นคนใส่ชุดเราภูมิฐานเหมือนว่าดูโตดูมาชัวร์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซีรีส์เหรอเอาเรื่องแรกเลยป่ะที่แบบอยากแต่งหน้าตามนางเอกอะไอ้นักต้มตุ๋นกับนางเงือกอะ นักต้มตุ๋นกับนางเงือก รักนี้หัวใจมีไม่ใช่ รักนี้หัวใจมีครีม ไม่ใช่เรื่องละครไทยของลีมินโฮใช่คือหลิงรู้สึกว่าเสื้อผ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอินไปกับตัวละครได้ง่ายขึ้นค่ะเหมือนเวลาเราใส่เดรสนะเราก็จะแบบว่าสง่าผ่าเผยขึ้นเวลาใส่กางเกงก็อาจจะแบบว่าทำแมงขึ้นทำแมงใช่มันก็ช่วยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seven Things We Love About นะคะกับฝนภัทรรินค่ะและเริ่มต้นค่ะวันนี้เรามากันแบบน่ารักหวานๆอยู่คู่กันทำไมคะวันนี้ถึงมาแบบนี้ถ้าเราฟังรายการของเราอะเราจะรู้ว่าพลังของ pop culture อะมันมีพลังมากแล้วก็ในมุมของแฟชั่นอะมันมีความเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็สำหรับในประเทศไทยตอนนี้กระแส Girl Love หรือ GL เนี่ยมาแรงมากๆโดยเฉพาะฝั่งบันเทิงแล้วก็ฝั่งแฟชั่นด้วยถูกต้องซึ่งแบบในวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าไหนๆมันเป็นกระแสที่แรงแล้วเราก็อยากจะพูดคุยด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยถือซะว่าเป็น GL คู่แรกในรายการของเราแล้วก็คิดว่าเราน่าจะเป็นรายการพอดแคสต์แฟชั่นแรกของน้องๆเขาทั้งสองคนด้วยจริงๆตอนแรกอยากแบบแนะนำตัวเองในอีกเวอร์ชันนึงแต่กลัวคนจิ้นระหว่างเรากับเริ่มต้นเพราะงั้นก็ขออนุญาตต้อนรับน้องๆเลยแล้วกันนะคะน้องหลิงและน้องออมนะคะมาเย้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นรายการแฟชั่นแรกไหมที่แบบมานั่งเมาท์มอยเรื่องแฟชั่นกันอะไรเงี้ยเอางี้ก่อนน่าจะใช่นะจริงป่ะใช่ดีใจที่ได้แบบเป็นรายการเปิดให้น้องๆมาให้หลิงกับออมแนะนำคนทักทายคนดูกับเราหนึ่งค่ะค่ะสวัสดีค่ะหลิงควงค่ะสวัสดีค่ะออมกรณภัทรค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยากทำความรู้จักทั้งสองคนมากขึ้นในมุมมองแฟชั่นแล้วก็ผลงานทั้งซีรีส์แล้วก็ผลงานแฟชั่นที่ทำแบบตลอดทั้งปีเนี่ยมีมาเยอะมากซึ่งเราได้ออกงานแบบในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราเจอทั้งสองคนนี้หลายงานมากๆจริงๆนี่ไงน่าจะเจอกับเริ่มต้นบ่อยช่วงก็เลยอยากแบบชวนมารีแคปกันนิดนึงแล้วก็ตอนนี้ก็มีผลงานใหม่ด้วยละครเรื่องใหม่นะคะไปเริ่มกันเลยข้อ1 first fashion memory เราขอแบบย้อนไปตั้งแต่ความทรงจำแรกๆที่มีต่อกับแฟชั่นก่อนละกันพี่หลิงค่ะรู้สึกว่าแบบมีโมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบคอนเนคกับแฟชั่นหรือว่าแบบการแต่งตัวจังเลยอะไรเงี้ยจริงๆมันจะมีหนังเรื่องนึงที่อันนั้นน่ะชื่อหนังเรื่องอะไรนะ Devi Prada ค่ะใช่อันนั้นก็เป็นแฟชั่นหนังแบบแฟชั่นเลยที่หลิงรู้สึกว่าแบบสนใจแต่ตอนเด็กๆก็อาจจะมีบ้างที่ไม่รู้ตัวก็อาจจะแบบเซรามูนไหมแต่เซรามูนเป็นจุดเริ่มต้นของแฟชั่นหลายๆคนนะสำหรับเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นฝั่งนู้นน่าจะใช่ว่าฝั่งนี้น่าจะแบบมีการแปลงร่างบ่อยครั้งอยู่ใช่จริงแต่เราว่าเซรามูนให้เอเซนส์ของความเป็นแฟชั่นอยู่เยอะแบบสีเสอวิธีการแต่งตัวผมอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็น่าจะถูกต้องแล้วแต่ละเซเลอร์ก็จะมีแบบรองเท้าไม่เหมือนกันทรงผมไม่เหมือนกันอะไรน่าจะยังไม่เคยดูเฮ้ยจริงเหรอออมต้องดูแล้วแหละไม่แต่คือเห็นจนจำได้หมดแล้วแต่ว่าแบบเห็นจนจำได้หมดใช่ถ้าถามว่าเคยดูไหมไม่เคยดูถามว่าท่องได้ไหมพลังหินเราจะลงทันเองท่องได้แต่อันนี้เธอดูแล้วนะอันนี้ดูแล้วอันนี้คือไม่เคยดูแล้วท่องได้อันนี้สังคมหล่อหลอมโอเคแล้วถ้าอย่างนั้นของออมเป็นอะไรถ้าเกิดว่าของพี่หลิมเป็นเซเลอร์มูนของออมเป็นอะไรบ้างของออมหมอเอาว่าเพื่อนหล่อหลอมปะแบบตอนนั้นม.ต้นเนาะเท่าที่แบบขอเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่แบบตัวเองไม่ได้หยิบเสื้อมั่วๆมาจากตู้แล้วกันที่เริ่มแบบเฮ้ยอยากจะแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันจะมีกระเป๋าเป้ยี่ห้อนึงตอนออมประมาณม.2 มั้งม.2 ม.3 ลองย้อนไปปีไหนอ่ะมันจะมีกระเป๋าเป้อยู่ยี่ห้อนึงที่แบบ
คนฮิตมากแล้วหาซื้อยากมากแล้วถ้าสีนี้จะเป็นสีแรร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รองเท้ากีฬาแบบแต่งตัวเหมือนแบบไฮสคูลอเมริกันไฮสคูลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราแต่งได้เหมือนไหมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน่าเป็นความทรงจำแรกเกี่ยวกับแฟชั่นที่แบบอยากแต่งตัวขึ้นมาก็คือเป็นแบบเป็นแฟชั่นในวัยเรียนอะไรประมาณนั้นใช่ แล้วถ้าเป็นแบบสินค้าแฟชั่นที่รู้สึกว่าแบบเก็บตังค์ซื้ออะไรเงี้ยรองเท้าสนีกเกอร์หรือว่าแบบชิ้นแรกๆที่อาจจะเก็บเงินได้แล้วซื้ออันแรกจากกระเป๋าแบรนด์เนมโอเคพี่หลิงล่ะพี่หลิงซื้ออะไรก่อนอันแรกถ้าจำไม่ผิดก็กระเป๋าเช่นกันค่ะนึกว่าพี่หลิงจะตอบว่าซื้อคาถาเซเลอร์มูนเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้โอเคซื้อกระเป๋าฝนว่าจริงๆกระเป๋าก็น่าจะเป็นแบบ starter point เนาะของหลายๆคนที่มารายการเราแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเข้าสู่วงการแฟชั่นจริงๆอะไรเงี้ยงั้นเราไปต่อกันที่ข้อที่2ค่ะกับ personal style icon เมื่อกี้เราถามเรื่องว่าแบบแต่ก่อนมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นแหละทีนี้มีแบบ style icon ที่ตัวเองแบบชื่นชอบตั้งแต่เด็กไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบอุ๊ยพี่คนนี้แต่งตัวเก๋จังอะไรอย่างนี้มันก็จะมีเพื่อนในกลุ่มอะค่ะที่แบบชอบแต่งตัวแล้วเราก็รู้สึกเพื่อนคนนี้แต่งตัวเก๋จังอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เป็นแบบดาราขนาดนั้นแล้วก็ดูจากในหนังมีนักแสดงคนไหนที่ชอบไหมที่รู้สึกว่าแบบเราอยากแต่งตามเขาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าตอนนี้ใช่ไหมคะคนไหนที่แบบแอบตามไหมอะไรเงี้ยเผื่อไปตามบ้างอุ้ยก็เยอะมากนะคะอย่างพี่ซาร่าเล็กหนูก็มองไม่อีกคนหนึ่งที่แบบว่าแล้วก็นิชาเขาก็แบบไปอินเตอร์มากๆเลยหลายคนที่แต่งตัวสนุกแล้วก็แฟชั่นใช่มีใครอีกนะแม่ชมก็เป็นอีกคนที่เราก็ไฮสคูลใช่ค่ะพี่ชมก็เคยมาออกรายการของเราด้วยพี่ออมมีครับใครใช่ไหมใช่อาจจะเป็นแบบศิลปินนักแสดงหรือว่าคนใกล้ตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้เอาคนแรกที่นึกถึงเลยนะแม่ชมคือออมรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กอ่ะคือแต่ก่อนเราก็จะไม่ได้เล่นโซเชียลเยอะเนาะคนที่เล่นก็จะแบบคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนดูสื่อดูอะไรอย่างนี้เยอะกว่าก็น่าจะเป็นคุณแม่แล้วแม่ก็บอกดูนี่สิพี่ชมพู่อ่ะแต่งตัวน่ารักนะแต่งตามไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบอินสไปร์มาเป็นอย่างนี้ว่าก็จริงนะมันน่ารักมันสีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ยคือเอาว่าอันนั้นค่อนข้างที่จะแบบ relate กับเราได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็จะแบบจริงๆมันมีหลายคนมากเลยอ่ะขอไม่เจาะเป็นคนได้ปะขอแบบคนที่ชอบส่องละกันอ่ะแบบพี่แพทชยานิดอ่ะสไตล์แบบนั้นนึกออกปะเป็นแบบนั้นน่ะหรือว่าคืออันเนี้ยเทเลจอยเนี่ยออมก็ส่องเขาบ่อยแล้วก็ตามซีรีส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์เรื่องไหนบ้างนะซีรีส์เหรอเอาเรื่องแรกเลยป่ะที่แบบอยากแต่งหน้าตามนางเอกอ่ะไอ้นักต้มตุ๋นกับนางเงือกอะนักต้มตุ๋นกับนางเงือกรักนี้หัวใจมีไม่ใช่รักนี้หัวใจครีมไม่ใช่เรื่องละครไทยของลีมินโฮใช่ลีมินโฮกับลีมินโฮกับมีใครทราบไหมลีเจนด์ออฟเดอะบลูซีขอบคุณมากค่ะโปรดิวเซอร์หลังห้องฝึกแต่งหน้าช่วงซีรีส์เรื่องนั้นเลยปากข้างในจะแบบแดงๆอ่ะแล้วอายไลเนอร์นึกออกว่าตอนนั้นแบบเป็นคนชอบแต่งหน้ามากตอนเด็กๆเลิศเมื่อกี้รักนี้หัวใจมีคลิปตกใจแล้วเรื่องนี้เลยเหรอหลากสีอยู่นะโอเคแล้วในความเป็นแบบ personal style icon ของแต่ละคนชอบดูสไตล์แบบไหนคะเพราะว่าอย่างของพี่หลิงอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนที่พี่หลิงตามมีทั้งคนที่แบบแฟชั่นจัดแล้วก็จะมีคนที่เหมือนแบบสามารถอะแดปใส่แคชชวลได้หรืออย่างออมก็จะดูมีความติดแฟนตาซีอยู่อะไรเงี้ยแบบหยิบเอาอะไรมาใส่ของตัวเองบ้างไหมอะไรเงี้ยในสไตล์ของตัวเองที่มาอะแดปมีไหมก็มีนะคะหมายถึงว่ามันก็จะมีเหมือนไอเทมที่แบบว่าชิ้นนี้น่าสนใจก็มาอะแดปใส่ของ personal ของเราใช่ก็มีอัปเดตเรื่อยๆใช่คือหลิงก็อัปเดตผ่านพี่ๆเขาด้วยใช่ค่ะอย่างพี่ชมแบบตามของไวมากๆใช่คือเขามีก่อนหน้าช็อปทุกอย่างหมดแล้วครบหมดแล้วอะไรอย่างนี้แล้วพี่ออมล่ะพี่ออมแบบมีอะไรมาอะแดปกับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ได้ตามเทรนด์ขนาดนั้นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเราก็ไม่ได้แบบซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หยิบขึ้นมาใส่แต่ว่าส่วนมากเราจะแบบซื้อสิ่งที่แบบสมมติออกใหม่มานี่
SA มาแล้วปึ้งมีอันนี้นะคะคุณออมเอาไหมคะเราจะเลือกเฉพาะอันที่แบบเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นฟิลนั้นมากกว่าตามฟิลจะไม่ได้แบบถึงกับแบบเสิร์ชอะไรอย่างเงี้ยใช่โอเคถ้าให้นิยามสไตล์ของตัวเองภายใน3 คำถ้าให้หลิงนิยายของน้องออมเหรอคะถ้าของน้องออมก็อาจจะเป็นแบบสีสันแล้วก็ใหญ่ๆแบบสตรีทอย่างเงี้ยหรอคือน้องออมมักจะหยิบอะไรที่แบบใหญ่ๆมาใส่เสื้อใหญ่กางเกงใหญ่แล้วก็ชนกับกระเป๋าใหญ่ใหญ่อะถ้าไปแบบโอเวอร์ไซส์ในวันนี้สุดก็โอเวอร์ไซส์มีความโอเวอร์ไซส์ทุกอย่างช่วงนี้ก็จะเห็นน้องสตรีทโอเคสีสันใหญ่แล้วก็สตรีทโอเคอ้อมเห็นพี่หลิงเหรออย่างแรกเลยคือความแบบเรียบหรูดูโตอ่ะทำไมช็อกขนาดนี้เรียบหรูดูแบบเรียบหรูดูโตภูมิฐานเข้ารูปหล่อจริงเหรออันนี้คือสมมติพี่มองอย่างนี้เหรอคะเฮ้ยแต่เรามองหลิงดูเป็นคนที่แบบมาชัวร์ sophisticated เห็นปะมาชัวร์จริงเรารู้สึกว่าคำหนึ่งที่ออมพูดถูกคือคำว่าภูมิฐานใช่ดูเป็นคนใส่ชุดเราภูมิฐานไม่ใช่แก่นะแต่หมายถึงว่าดูโตดูมาชัวร์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในวันธรรมดาของเจเจก็แต่งตัวแบบแล้วแต่ที่แต่เขาก็เห็นหลายที่แต่ก็รู้สึกว่าแบบเธอแต่งตัวดูมีภูมิฐานมากตัดภาพมาที่เขาไปงานเดียวกันนะไปด้วยกันนี่มาเป็นไก่เน่าเลยเป็นไก่เน่ามันไม่ได้เป็นไก่เน่าขนาดนั้นแค่น้องชอบใส่โอเวอร์ไซส์มันก็เลยดูชอบใส่ใช่แต่คนนี้ก็จะแบบเข้ารูปสวยงามจะไม่เป็นไก่เน่านี่เป็นฉายาไก่เน่าเซอร์นิดนึงใช่ค่ะไปต่อกันที่ข้อที่3ค่ะกับ character wardrobe มาพูดถึงบทละครบ้างจากสิ่งที่เคยแบบเล่นมาทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ละคาแรคเตอร์มีการแต่งตัวอะไรยังไงบ้างให้แต่ละคนพูดก่อนว่ามีซีรีส์ไหนที่อาจจะประทับใจที่รู้สึกว่าชอบเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ในการเล่นละครพวกนี้จังให้น้องออมก่อนก็ได้เราเป็นละออจันค่ะเรื่องละออจันตั้งแต่เล่นพี่ได้เล่นละออจันปะเฮ้ยไม่ได้โอเคพี่เล่นหนังเหรอพี่ไม่ได้เล่นละออจันแต่พี่เล่นเรื่องอื่นพี่เล่นเรื่องอื่นฮะคาแรคเตอร์หน้าตาเป็นไงคือคาแรคเตอร์เขาจะเป็นผู้หญิงที่เขาเป็นตามสกุลจุฑาเทพอ่ะที่จะเป็นแบบลูกคุณนิดนึงแต่ว่ามีความสู้คนแล้วก็มีความกระฉับกระเฉงเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคาแรคเตอร์เขาจะแบบเหมือน business woman อะตลอดเวลาแต่ว่ามันจะมีความแบบน่ารักอะออมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่แบบเป็นตั้งแต่ทำละครมารู้สึกว่าวาร์ดรอปเรื่องนั้นอะน่าสนใจที่สุดเลยสนุกแบบสนุกกับการที่จะได้เปลี่ยนชุดไปใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือในเซตของดวงใจเทวพรหมใช่ไหมโอเคละออจันพี่หลิงจริงคือเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนชุดแต่เปิดเหมือนกลิ่นไอของชุดอะหลิงชอบ1 ใน 100อุ้ยเขาก็ชอบ1 ใน 100แล้วหลิงก็ชอบแอบดูพี่ย่ามากชุดพี่ย่าคือสวยทุกชุดจริงแอคเซสซอรี่คือแน่นกระเป๋าตัวคือสวยหมดเลยทุกอย่างลงตัวหลิงรู้สึกว่าแบบหลิงชอบอะคาแรคเตอร์ของหลิงก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีตังค์อะต้องแบบสู้ไปหาทำงานแล้วก็คือยุคนั้นก็จะเป็นยุคที่แบบว่าสมมติ10 กว่าอายุ10 กว่าแล้วจะต้องจับไปแต่งงานกับอีกคนนึงอะไรเงี้ยแต่ด้วยผู้หญิงคนนี้มันสู้ก็เลยแบบเหมือนหนีออกมาทำงานแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีตังค์แต่ชอบแต่งตัวใช่มันก็เลยรู้สึกว่าไม่มีตังค์แต่แต่งตัวสวยนะคะใช่ใช่เพราะเราเคยคุยกับพี่แอนแล้วก็ทางพี่ยาด้วยทุกคนบอกว่า1 ใน 100คือแบบทุกคนเหมือนจับตุ๊กตาทั้งพี่ต่อพี่ย่าอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงพี่หลิงด้วยคือแบบทุกคนมีเซตคาแรคเตอร์ของตัวเองผ่านเสื้อผ้าที่สั่งตัดพิเศษมีความวินเทจด้วยผสมอะไรด้วยใช่ก็เลยชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษแต่อยากบอกว่าเรื่องนั้นสำหรับพี่หลิงดูเป็น SA ที่สวยมากเลยค่ะในละครเรื่องพี่แบบพี่จำได้ว่าฉากแรกที่หลิงเปิดมาพี่แบบทำไมเอาพนักงานสวยขนาดเนี้ยงงเลยเอาแต่มันเป็นห้างอะเนาะเป็นคนจนได้มันเป็นห้างเมืองนั้นก็เลยแบบโอ้โหสวยเกินนะคะอันนี้โอเคเข้าใจได้ซึ่งนอกเหนือจากแก๊งละครนี้แล้วแบบเวลาที่ได้ทำละครหรืออะไรเงี้ยค่ะเราได้มีส่วนเข้าไปแบบช่วยเรื่องวอร์ดรอปหรือว่าตัดสินใจอะไรแบบนี้ด้วยไหมคะได้แบบ
ได้แบบเหมือนมี involve เข้าไปบ้างไหมหรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบโอเคเป็นไปตามบทละครที่เราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าน่าจะสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่า depends on เสื้อผ้าหรอหรือว่าการตัดสินใจแต่ละเรื่องสำหรับของแต่ละครแต่ละเรื่องแบบเราเวลาเขาเลือกเสื้อผ้ามาเรามีส่วนร่วมในการแบบชุดนี้น่าจะเหมาะกับหนูเหมือนกันนะคะคาแรคเตอร์หนูหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมโหหลิงแทบจะไม่มีเลยใช่พวกเราไม่มีเลยก็จะเป็นการวางของทีมมาอยู่แล้วของทีมกองเสื้อผ้าใช่ก็น่าจะสนุกอยู่ดีนะใช่หน้าที่เราก็คือเป็นหุ่นให้เขาแบบลองว่ามันเข้ากับคาแรคเตอร์ไหมแล้วมันเวิร์กกับเราไหมแต่จริงๆแบบอยากลองไหมอยากแบบฝากบอกผู้จัดนะคะมีส่วนร่วมเนาะเพราะมันก็มีแค่เราที่รู้ว่าเรามั่นใจอะไรนึกออกปะแต่ว่าคือในส่วนบางครั้งมันก็คือแต่ละตัวละครมันก็จะมีสีของตัวละครก็คือบางครั้งชุดมันก็สะท้อนถึงอาจจะหน้าที่การงานคาแรคเตอร์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ชอบไหมสนุกไหมเวลาแบบได้โดนแต่งตัวหนึ่งรอบชอบมากเลยค่ะโดยเฉพาะ1 ใน 100อะไรอย่างเงี้ยได้ทำผมรอนคือด้วยที่ว่าปกติเหมือนพี่แอนอยากเห็นแบบอะไรที่คนอื่นไม่เห็นนะอยากเปลี่ยนปรับหลิงไปเลยเรื่องนั้นหลิงก็เลยได้รอนผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสนุกดีคือหลิงรู้สึกว่าเสื้อผ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอินไปกับตัวละครได้ง่ายขึ้นค่ะเหมือนเวลาเราใส่เดรสนะเราก็จะแบบว่าสง่าผ่าเผยขึ้นเวลาใส่กางเกงก็อาจจะแบบว่านั่งได้ชิลทำแมงใช่มันก็ช่วยค่ะแล้วมาถึงเรื่องใจซ่อนรักค่ะใจซ่อนรักระดาพี่หมอกับน้องเอิญใจซ่อนรักพี่หมอกับน้องเอิญพูดถึงแฟชั่นของตัวละครใช่ไหมคะของน้องออมก็จะเป็นสีสันของเขาว่าจำได้เลยชุดแบบไอคอนิกน้องเอิญอ่ะคือเป็นเดรสสีเหลืองสั้นขอบชมพูหลิงก็จำละเอียดหลิงจำชุดนั้นได้ทำไมเนาะเราก็ไม่ได้ใส่เยอะด้วยนะหมายถึงแบบมันอาจจะเป็นเพราะซีนสำคัญไหมอาจจะเป็นซีนสำคัญแต่หนูจำได้ว่าชุดนั้นแล้วเป็นชุดแบบไอคอนิกมากแฟนคลับแต่งตามน้องเอิญนะก็คือแต่งชุดเนี้ยไปสั่งตัดมาจะมีแฟนคลับที่ใส่ชุดมัสคอตเป็นคาปิบาร่าตัวใหญ่ๆเขาก็เลือกที่จะตัดชุดเหลืองขอบชมพูนี่มาใส่ให้คาปิบาร่าแต่ออมว่าเรื่องใจซ่อนรักอะวาร์ดรอปมันน่ารักมากเลยมันสดใสมากเลยแล้วก็แบบมีความแบบหวานมากอะไรอย่างเงี้ยหวานนี่ดอกไม้เต็มเลยหลิงจำได้มีชุดหนึ่งที่แบบดอกไม้เยอะมากหลิงเคยมันโนว่าถ้าหลิงใส่ต้องไม่รอดแน่เลยชุดแพ็คกล้วยใช่ไหมชุดดอกไม้จำได้ปะใช่เราเป็นคนที่แฮนด์ลแบบว่าอะไรอย่างงี้อาจจะไม่ค่อยได้ส่วนตัวละครฟาราดาก็จะเป็นโทนที่แบบอาจจะเข้มขึ้นมาหน่อยใช่อาจจะเป็นไปทางสีอิฐหรือว่าสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งตัวแบบจริงๆตัวฟ้าได้มีความเซ็กซี่ใช่มีความเซ็กซี่ในตัวถึงแม้ว่าเราจะใส่เสื้อกราวแต่เราก็ใส่ส้นสูงแล้วก็แบบเซ็กซี่แล้วก็เดินหมอที่เซ็กซี่มากสับอยู่ในโรงพยาบาลจริงมากน้องถามพี่หมอไม่เจ็บเท้าหรอคะคือหลิงหลายรอบคนไข้ตื่นทั้งวันมันเป็นไปได้ใช่ไหมคะที่คุณหมอจะใส่ส้นสูงเดินทั้งวันคุณหมอใส่ส้นสูงไม่เป็นไรบอดี้การ์ดใส่ส้นเข็มแล้วเขาถามมาได้ว่าเขาเป็นกันจริงก็โอเคก็ได้เราจะเป็นคนนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราไปต่อกันที่ข้อ4ค่ะกับหลิงออม in Paris Fashion Week เหมือนนานแต่ไม่ตรงกลางใช่ไหมใช่หนึ่งในที่สุดว่าแบบเป็นเหมือน kick off start เพราะว่าเป็นกับการร่วมงานแฟชั่นที่ในระดับต่างประเทศก็คือทริปกับดิออร์แล้วก็ที่ปารีสคือภาพความเคอติกของแบบที่ไปปารีสไปเจอแฟนคลับไปร่วมงานกับแบรนด์อะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นก่อนที่จะบินเซตมูดแอนด์โทนของเรายังไงหรือว่าแบบมีการคุยกันเรื่องชุดไหมหรือว่าเราจะไปทำอะไรที่นู่นอะไรเงี้ยประสบการณ์การทำงานที่ปารีสอย่างเงี้ยเหมือนอะไรเธอพูดก่อนเลยเปล่าคือมันจะมีเหมือนแบบว่าฟิตติ้งก่อนไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามเราว่าเรามั่นใจชุดไหนเขาจะได้แบบ request ทาง Dior ไปว่าใช่ว่าแบบน้องมั่นใจชุดที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบคือเราก็เรียง priority ไปให้เขาเนาะแล้วก็เลือกมาเป็นชุดที่เรามั่นใจที่สุดอะไร process มันก็ประมาณนั้นนะอะไรเงี้ยความchaotic ใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอก
ความเคติกของมันก็คือพอเราไปอ่ะแล้วมันเขาก็จะมีแบบตารางให้ซึ่งแบบมันเต็มเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันสนุกมากอ่ะมันเหมือนแบบนอกจากจะได้ทำงานแล้วมันก็เหมือนได้เจอแฟนๆที่อยู่แบบอีกฟากนึงของโลกอะไรประมาณนั้นนะได้เจอแบบอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเจอได้เจอบรรยากาศในแฟชั่นวิวอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเวลาเขานั่งดูกันอย่างนี้นี่เองออกมาทำอย่างนี้ก่อนเข้าทำนี้Getty Image คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันแบบตอนนึกออกไหมตอนที่เราไปมันจะรู้สึกแบบเยอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากถ้าไม่เอาเป็นชุดนี้ทำไมเลือกชุดนี้มาเพราะทันทีที่ทั้งสองคนไปแล้วเราเห็นวินโดว์ที่หน้าร้านดิอออ่ะพอเห็นแบบชุดสอนเนี้ยแล้วก็มีถุงมือดำอ่ะเราจำได้ว่าชุดลิงออมเขาเป็นชุดที่ดิออเขาแบบเลือกวินโดว์ในที่ไทยด้วยใช่ทำไมชอบ2ชุดเนี้ยฮะหลิงชอบชุดนี้เพราะหลิงชอบ all black หลิงรู้สึกว่ามันใส่ได้ตลอดกาลแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เลือกชุดนี้เพราะว่าหลิงรู้สึกว่าตรงนี้หลิงสวยเวลาโชว์ออกมามันก็คือจุดที่ดีของเราอะค่ะใช่เหมาะกับพอใส่ไปแล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมั่นใจใช่ก็เลยเลือกชุดนี้มันมี3ชุดหลิงชอบชุดนี้ที่สุดเลยเนาะในบรรดา3ชุดอะออมก็ชอบชุดนี้ที่สุดเขาบอกว่าคือเราเลือกแบบเราได้ชุดที่เราชอบที่สุดใช่แล้วก็ตอนนั้นอ่ะผมเอามันเป็นสีน้ำตาลใช่แบบสีทองซึ่งมันเข้ากับเสื้อเราก็เลยแบบเอาชุดนี้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาไปในโชว์แบบตื่นเต้นที่ได้เจอใครไหมคะเมื่อกี้มีแบบมีเมนชั่นอัญญาไทเลอร์จอยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคนในที่เราไปดูตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าตื่นเต้นจังเลยที่ได้เจอเพราะที่ออกเป็นแบบเป็นโชว์ที่ใหญ่เหมือนกันในโชว์ Paris Fashion Week อยากเจอจีซูมากจีซูนั่งอยู่ตรงข้ามเราไกลๆเห็นแบบตัวเล็กนิดเดียวใช่เพราะด้วยคนเยอะมากพอจีซูมาก็คือโดนลุมสื่อลุมเข้าไปแล้วก็มองเริ่มแบบมองไม่เห็นอะไรก็คือที่เรารู้ว่าเป็นจีซูเพราะว่าสื่อคนรุมอยู่ใช่แต่ด้วยบรรยากาศมันมืดด้วยแหละพอเริ่มโชว์มันก็แบบมองไม่ค่อยเห็นมองไม่เห็นเลยไฟก็จะอยู่แค่กับนางแบบแต่ตื่นเต้นมากที่จะได้แบบว่าอยู่ใกล้อยู่แบบสถานที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอีกคนหนึ่งที่แบบได้เจอตัวจริงก็คือดีไซเนอร์ของเขาอะมาเรียก็แบบเฮ้ยเป็นไงบ้างเขาคือหมายถึงไม่ได้มีโอกาสคุยกันเยอะเพราะว่าแบบคนมันเยอะมากแต่ว่าแบบแอบดีใจนิดนึงว่าแบบเฮ้ยแบรนด์ที่เราซื้อมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยเราได้เจอดีไซเนอร์ตัวจริงสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบ warmly welcome อ่ะน่าตื่นเต้นนะได้เจอแม่เจอแม่แล้วความรู้สึกตอนดูโชว์ตอนนั้นเป็นไงบ้างคะพอได้เห็นบรรยากาศโชว์จริงๆที่เป็นแฟชั่นโชว์อะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว้าวเลยคือเขาใส่หลายแบบมีเอลิเมนต์หลายอย่างใช้ไดโนเสาร์เข้าไปให้เราเหมือนค่อยๆเดินทางไปกับตัวแฟชั่นโชว์อะค่ะใช่แล้วรู้สึกตื่นเต้นด้วยตอนนั้นน่ะใช่ไหมตอนนั้นเราตื่นเต้นกันแล้วก็ต้องนั่งใจเย็นจริงเหรอหลิงแพนิคใช่หลิงแพนิคคนเยอะจริงเพราะคนมันเยอะใช่ป่ะเราโชว์ทุกอย่างมันเยอะใหญ่ใช่ด้วยบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยคือสื่อด้วยเนาะเตรียมตัวยังไงไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่ตั้งสติเราก็เป็นหลิงเองหลิงเชื่อว่าตัวหลิงกับดีออผสมกันมันก็จะมีรสชาติอีกรสชาติหนึ่งก็เลยไม่ได้ตั้งใจกลุ่มอะไรมากสิ่งที่ไม่ได้กลัวอะไรเยอะเลยไปเลยคือสติคือสติของเราให้พร้อมเจอคนเจอบรรยากาศใช่แล้วแบบเวลาไปเจอคนเจอสื่อหรือว่าเจอแฟนๆก็ตามมันก็จะมีไปของมันเองใช่เจอได้ปีหน้าเจอปีหน้าคือเดี๋ยวเจอเริ่มต้นด้วยตรงนู้นไปต่อกันที่ข้อที่5ครับ favorite holiday looks พอเราไปดูใน IG ทั้ง2คนน่ะมีอันนึงที่เราชอบมากๆคือแบบทั้ง2คนเป็นคนที่ลงทุนกับการแต่งตัวทำคอนเทนต์เพื่อเทศกาลต่างๆมีวาเลนไทน์มีคริสต์มาสสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยใครเป็นคนเริ่มก่อนหรือว่าแบบทำไมชอบทำแบบในช่วงแบบเทศกาลจริงอ้อมเหมือนทำมาตั้งนานแล้วอะหมายถึงแบบทำแล้วแต่ลมอะเอาจริงๆหลิงจำไม่ได้อันแรกของหลิงคืออะไรนะแบบหมายถึงว่าแบบแรกๆเลยที่พี่เห็นคืออันไหนนะแต่ที่อันแรกที่คุณจำได้น่าจะเป็นพิสโตเมคอัพใช่ที่เป็นแบบแดงๆใช่แต่อยากรู้ว่าแบบแรกๆเลยเราจะมานั้นก่อนแล้วก็มาอันนั้นก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วก็มาคริสต์มาส อะไรก่อนนะ ก็คือของหลิงก็จะ ใช่ เป็น สงกรานต์แล้วก็มาคริสต์มาส โอเค ที่ช่วงนั้นมีแบบฮิตเพนต์ตัวแดงเป็นแบบ ใช่ เป็นแบบผิวไม้แดดใช่จริงๆอ่ะหลิงเหมือนพอได้เข้าในวงการใช่ไหมคะเหมือนเราก็ได้รู้จักกับคนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเขาก็คือวัยรุ่นที่หลิงก็ถือว่าวัยรุ่นไหม วัยรุ่นค่ะแต่เขาวัยรุ่นกว่าใช่คือเขาเป็นอีกเจนหนึ่งไงเราก็เป็นอีกเจนหนึ่งซึ่งเขาแบบเหมือนพอเป็นเจนใหม่เขาก็จะมีความคิดไอเดียของเขาอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็อยากกระโดดเข้าไปว่าอีแล้วมันจะเจออะไรมันงั้นจะผสมออกมาเป็นสิ่งที่เห็นบน IG หลิงใช่ก็คือไอเดียต่างๆก็คือมาจากน้องเขานั่นแหละมาจากทีมที่ช่วยมาจากทีมที่เราสนิทกันอยู่แล้วซึ่งเรารู้จักทั้งช่างแต่งหน้าของพี่หลิงโฮมแล้วก็ช่างฉายภาพสไปร์แล้วก็ต่างๆมากมายเลยซึ่งหลิงรู้สึกว่าแบบสนุกมากกับการทำงานกับน้องๆเพราะเขามีไอเดียใหม่ๆตลอดเวลาใช่ฟังออมไหมฝั่งออมเหรอเวลาออมทำแบบคอนเทนต์รูปลง IG ที่แบบตามเทศกาลเรียกว่าอะไรนะถูกแล้วแหละคือออมจะรู้สึกว่าเราเห็นคนอื่นทำแล้วเราอยากรู้ว่าถ้าเราทำแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากมันจะมาแบบปุบปับมากเลยนะออมบอกว่าเนี่ยฮาโลวีนปีนี้ออมไม่ทำแล้วออมแบบไม่มีไอเดียสักพักนึงเห็นคนแล้วเฮ้ยแล้วแบบไอเดียมันก็จะมาเองส่วนมากคนที่มีไอเดียคือจะเป็นออมเองพอเห็นคนทำเยอะๆเข้าอะเราไม่ได้ไปทำตามเขานะแต่เหมือนเราปิ้งไอเดียอะไรบางอย่างอยากสนุกด้วยส่งไปเลยพี่คะพรุ่งนี้ว่างไหมอย่างนี้เลยแล้วก็แบบเริ่มทำเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่คิดอะไรแล้วก็ทำเลยแต่ว่าออมเป็นคนหาไอเดียหาว่าแบบเฮ้ยอยากทำลุคประมาณนี้อย่าใช้คำว่าหาอะไรมันปึ้งขึ้นมาในหัวดีกว่าอะไรเงี้ยหรือเห็นผ่านแล้วปึ้งอยากทำก็ค่อยทำสนุกไหมคะแต่ละรอบที่ทำสนุกมากแล้วก็แบบพี่ๆก็สนุกกันอะไรเงี้ยพี่ๆทีมช่างหน้าช่างผมคอสตูมอะไรเงี้ยค่ะทุกคนน่าจะได้แบบลงแรงเนาะกับงานแบบอย่างนี้ใช่ปะมันได้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของเราใช่ปะไอเดียรวมมีอันหนึ่งที่เราชอบมากของพี่หลิงคือที่เป็นวันเกิดไหมใช่ไหมวันเกิดด้วยแล้วก็ที่เป็น Princess Diaries ด้วยอันไหนที่ใส่แว่นแล้วก็หูฟังใช่อันนั้นก็คือวันเกิดที่ปีแล้วที่แล้วไหมปีนี้ใช่อันนั้นเหมือนมากนะเหมือนมากเลยนะเราชอบ Princess Diaries มีความแบบมีความคาแรคเตอร์เหมือนลิงก็ชอบมากเลยมีอันไหนที่อยากทำหลังจากนี้ไหมคะหลังจากนี้มีคริสต์มาสมีคริสต์มาสแน่ๆแหละใกล้ๆฮาโลวีนใกล้ๆมาละเดี๋ยวรอดูแล้วฮาโลวีนรอดูคอนเทนต์แต่ตอนนี้ยังไม่มีไอเดียนะมีใครมีไอเดียแปะไว้ที่คอมเมนต์เดี๋ยวให้หลิงออกมาดูเผื่อว่าแบบสามารถคิดได้เลยตอนนี้ฮาโลวีนไปถ่ายด้วยกันไหมไม่มีอะไรที่แบบพอคู่กันได้บ้างใช่ไหมเพราะแบบคือพอพี่พูดเนี่ยหนูจะชอบปิ๊งขึ้นมาแบบเนี้ยพอพี่พูดแล้วแบบเฮ้ยถ้าฮาโลวีนเป็น2คนมันต้องมีอะไรให้แต่งเยอะกว่าแน่เลยอ่ะไม่หรือมันก็เป็นนี่ไงช่วงนี้ที่เขาฮิต Wednesday อะไรอย่างนี้Wednesday เธอเป็น Wednesday เดี๋ยวเราเป็นคนที่นี่เป็น things เป็นมืออันนี้เหมือนมอร์ติเชียได้เหมือนกันนี่อันนี้อาจจะเป็นมอร์ติเชียได้ผมตรงไปต่อกันที่ข้อที่6ค่ะกับ fashion work throughout the years เอาจริงๆเท่าที่ผ่านมาฝนน่าจะเห็น2คนนี้บ่อยมากๆค่ะเริ่มต้นดีกว่าว่าเห็นเขาที่งานไหนบ้างอะไรบ้างเพราะเจอบ่อยแล้วน่าจะทุกงานแฟชั่นแล้วตอนเนี้ยใช่เยอะมากตั้งแต่อย่างของฝั่งพี่หลิงก็จะมีทั้งแบบฝั่งคาเทียด้วยอย่างของออมก็มีที่โอเมก้าแล้วก็โบกาลีใช่แล้วก็มีแบบผลงานแคมเปญอย่างแบบมี Matter Maker หรือล่าสุดที่ลงกับ Gentle Monster อะไรอย่างที่โบคอนเนคชั่นรู้สึกว่าเป็นแบบแฟชั่นชูตที่ลงทุนมากเป็นแบบโรบอทมาเลยอย่างสนุกอะไรกับการร่วมงานแฟชั่นที่มันแบบเริ่มมีผลงานเริ่มแบบมีแบรนด์ติดต่อเข้ามาอะไรเงี้ยสนุกอะไรกับงานในวงการแฟชั่นบ้างค่ะสนุกที่ได้ลองอะไรใหม่ๆใช่คือพอสมมติในวงการแฟชั่นสมมติถ่ายแบบนิตยสารหรือว่าไม่ว่าจะกับ Dior Cartier หรือว่ากับ Gentle Monster เราได้ลองอะไรที่ปกติเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสลองหรือไม่มีโอกาสสวมใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ bring เหมือนเอาไอเดียเขามาใส่ในสไตล์ของเราใช่แล้วก็ทำงานกับคนใหม่ๆที่อยู่ในวงการแฟชั่นเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยใช่แปลว่าสิ่งที่ชอบหลักๆน่าจะเป็นแฟชั่นชูตอะไรอย่างงี้ป่ะคะเพราะมันได้แบบพลิกคาแรคเตอร์ใช่ถูกปะออมรู้สึกว่าส่วนตัวอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ค่อยกล้าออกจากเซฟโซนการแต่งตัวเท่าไหร่ออมเคยแบบเปลี่ยนชุดหลายทีมากเพราะว่าออมแบบไม่อยากคือจะติดแค่ใส่โอเวอร์ไซส์กับเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยมี2อย่างเพราะใส่เบบี้ทีปุ๊บจะแบบอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งนะแค่บางครั้งแล้วเหมือนเราจะไม่ค่อยกล้าออกมาจากเซฟโซนการแต่งตัวตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราถ่ายพวกแฟชั่นหรือว่าแบบเราได้ร่วมงานกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยเขามี reference การแต่งตัวที่แบบเราต้องใส่อ่ะนึกออกป่ะแล้วพอใส่เราก็แบบอุ๊ยมั่นใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างพอเราสมมุติเราใส่แบบนี้ปุ๊บเรามีไอเดียต่ออีกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเคยใส่แบบนี้แล้วเรารอดอ่ะเราอยากใส่แบบนี้อยู่นี้ไปเดินช้อปปิ้งเลยค่ะวันรุ่งขึ้นนึกออกไหมมันเหมือนเป็นแบบอินสไปร์ใหม่ๆให้การแต่งตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่งตัวแบบหลากหลายมากขึ้นที่ผ่านมาชอบงานแบบไหนชอบแฟชั่นชูตหรือว่าชอบงานแบบออกงานแฟชั่นหรือว่าแบบอันไหนสนุกกว่ากันอะไรกว่ากันเหรอจริงๆชอบทั้งสองเลยแต่ถ้าให้เลือกหลิงเลือกแฟชั่นชูตเพราะหลิงรู้สึกว่านอกจากตัวเราอ่ะที่แต่งตัวหลิงชอบเห็นภาพใหม่ๆแสงเงาใหม่ๆของช่างภาพอ่ะแล้วหลิงรู้สึกว่ามันไปได้ไกลมากกับภาพหนึ่งใช่ก็เลยรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษข้อที่ฟังดูเหมือนแบบทั้งคู่ดูenjoy กับวงการแฟชั่นเพราะว่ากำลังได้พาทั้งคู่ออกจากเซฟโซนบางอย่างแล้วก็ explore บางอย่างไหมเพราะว่าแฟชั่นชูทั้งคู่ดูได้แบบได้ลองคาแรคเตอร์ใหม่ๆของตัวเองแล้วเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่อย่างนี้ด้วยถูกปะน่าจะชอบอะไรแบบนั้นเนาะใช่ค่ะดูสนุกไปต่อกันที่ข้อ7ค่ะกับ What's next for Ling ก่อนที่จะไปแบบ What next แบบจริงจังตอนนี้มีผลงานล่าสุดอยู่ถูกไหมคะค่ะเรื่องอะไรเอ่ยไหนลองเล่าให้ฟังสิค่ะตอนนี้ก็มีเพียงเธอที่ออนแอร์ทางช่อง3อยู่ค่ะใช่เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็คาแรคเตอร์ของทั้งคู่เป็นยังไงบ้างแบบว่าใส่เสื้อผ้าอะไรยังไงบ้างไหนลองเล่าแบบสั้นๆให้ฟังหน่อยบอดี้การ์ดกับไอดอลสาวค่ะบอดี้การ์ดใส่ส้นเข็มค่ะแล้วบทเป็นตะวันเป็นบอดี้การ์ดใช่ที่ใส่ส้นเข็มส่วนไอดอลสาวใส่ของเยอะไปหมดเลยแต่ก็น่ารักดีนะคะมันเป็นการแต่งตัวที่มีอยู่จริงแหละนกมียุคนั้นที่แบบใส่กุ้งกริ้งเต็มไปหมดอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นดีนะทุกครั้งที่แบบซีนต่อไปแล้วแบบเราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดไหนอะไรเงี้ยสไตล์หนูไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรนั่นแหละก็อมก็ว่าน่ารักดีนะคะส่วนหลิงก็จะเป็นยูนิฟอร์มส่วนใหญ่มันจะมีความยูนิฟอร์มน่าจะยูนิฟอร์มสูตรหล่อใช่สูตรโอเวอร์ไซส์หน่อยใช่แล้วหลังจากละครเรื่องนี้มีอะไรอีกต่อบ้างคะสำหรับในปี2025นี้แฟนคอนก็ประมาณปลายปีเนาะเราก็จะจัดแฟนคอนครั้งแรกของเราเป็นแฟนคอนที่จัดอยู่ Impact 12,000 ที่นั่งใช่ตื่นเต้นมากเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่แบบว่าเหมือนแบบเชิญแกสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กำลังเลือกเพลงเสร็จแล้วกำลังจะเริ่มซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อคอนว่า Her and Hers Ling Om First Fan Con ค่ะแฟนๆจะได้คาดหวังจะได้เจออะไรบ้างบนเวทีก็เป็นโชว์แล้วก็ special guest ที่แบบเราว่าเรามีความแบบผูกพันแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พี่จะได้เห็นหลิงเป็นเซเลอร์มูนแล้วได้เห็นออมเป็นนัญญาเทเลอร์จอยแบบอย่างนี้ไหมคะพี่จะได้มีสิทธิ์เห็นสิ่งนั้นไหมลองหน่อยดีไม่แน่เผื่อแฟนคลับอยากเห็นนะซาบรีน่าคับเห็นเตอร์ซาบรีน่าเฮ้ยไม่ใช่พูดเฉยๆเดี๋ยวจะแต่งตัวแบบนั้นชอบมากชอบใช่ไหมหนึ่งนะอีกคนนึงคือซาบรีน่าดูได้ไงดูเป็นคาแรคเตอร์นี้นะซาบรีน่าดูเป็นคาแรคเตอร์ออมอยู่ชอบมากเนี่ยโอเคแปลว่านี่คือน่าจะได้เจอในแฟนคอนแล้วในปีต่อไป2026นี้มีอะไรที่เราอยากทำอีกไหมส่วนตัวของตัวเองอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเพราะจริงๆทั้งคู่น่าจะมีแบรนด์มีอะไรด้วยไหมใช่ปะโปรเจกต์ส่วนตัวหรอปีหน้าอยากมีอะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรอก็ยังอยากขยายสิ่งที่ตัวเองอยากทำไม่ว่าจะเสื้อผ้าหรือว่าอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อยากทำให้คนรู้จักมากขึ้น อ้อมนะ ออมเหรออยากได้รับบทบาทที่มันท้าทายอะไร อยากเล่นเป็นอะไร ไม่รู้ no idea ยังไม่เคยคิดแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ดีค่ะหมายถึงแบบเราจะได้ไปสู่อินดัสทรีอื่นด้วยที่ไม่ใช่แค่แบบละครอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบภาพยนตร์หรือแบบ I don't know ใช่แล้วก็อีก goal นึงที่แบบอยากทำก็คืออยากให้กิจการของตัวเอง Keep Silent แบบอยากทำให้ Keep Silent มันแบบมันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราทำเองแล้วก็แบบอยากมีทีมที่ใหญ่ขึ้นซึ่งตอนนี้แบบทีมเรายังไม่อาจจะไม่คงที่มากอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยเขาที่เพิ่งเริ่มต้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นไงบ้างพอทั้งคู่ได้ทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองจริงๆ ปวดหัวมาก ปวดหัวเนาะคือมันมีแบบมันมีรายละเอียดเยอะขอโทษที่แพ้เสียงในหัว แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นค่ะคือคิดดูดิแล้วแบบไลน์อัพสินค้า product ของพี่หลิงเยอะกว่าของออมอ่ะน่าจะปวดหัวมากก็รู้สึกว่าความรับผิดชอบเยอะขึ้นก็ต้องทำใช่แต่ว่ารู้สึกดีใจนะคือก็ดีใจที่มีทีมซัพพอร์ตหลิงรู้สึกว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแรงใช่แล้วก็หลิงรู้สึกว่าปีนี้ Always Wonder ยังได้กว่านี้อีกอยากเพิ่มอะไรเข้าไปอีกแต่ว่าเดี๋ยวขอแบบหาก่อนเพราะมันเป็นแบรนด์ที่แบบตอนนี้มัน based on หลิงควองอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆใน Always Wonder ใช่เรียบร้อยครบ7ข้อค่ะเพราะว่าแบบเร็วมั้ยรวดเร็วมั้ยรวดเร็วมากเราได้รู้จักทั้งหลิงแล้วก็ออมในมุมของแฟชั่นที่จริงๆอย่างเมื่อกี้พี่ก็รู้สึกว่าแบบพี่ไม่เคยรู้ว่าแบบโอเคเบื้องหลังการแบบไป Paris Fashion Week มันวุ่นวายแล้วแต่คือในฝั่งของดาราในความเฮกติกมันคืออีกเวอร์ชันนึงไงมันจะไม่เหมือนเวอร์ชันพวกเราที่แบบเราอยู่ฝั่งสื่อเราต้องแบบทำอะไรบ้างคุยกับใครอะไรเงี้ยวุ่นวายสื่อก็น่าจะวุ่นค่ะฝั่งนั้นก็คือวิ่งน่าจะวิ่งแบบนี่เหมือนกันวิ่งตามทุกคนวิ่งตามทุกคนมีเสียงในหัวไหมปวดหัวมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหนกันโอ้ no แย่งสัญญาณรอกูด้วยหรือว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะต่างฝ่ายต่างมีสิ่งที่แบบbehind ใช่นี่ว่า behind มันน่าจะเยอะอยู่อะไรเงี้ยแต่แบบยังไงวันนี้แบบรู้สึกว่าขอบคุณทั้ง2คนมากเพราะว่ารู้ว่าแบบคิวเยอะมากแต่เราก็ได้คิวน้องมาขอบคุณมากๆแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันตามงานต่างๆอีกแล้วก็พร้อมซัพพอร์ตทั้ง2คนต่อไปในอนาคตนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะและนี่คือ 7 Things We Love About หลิงออมข้อที่1ความประทับใจแรกเกี่ยวกับแฟชั่นข้อที่2บุคคลที่ชื่นชอบและไอคอนในการแต่งตัวข้อที่3ตู้เสื้อผ้าของตัวละครที่ชื่นชอบข้อที่4หลิงออมและ Paris Fashion Week ข้อที่5ลุคสุดสนุกทุกเทศกาลของหลิงออมข้อที่6ผลงานแฟชั่นตลอดปีที่ผ่านมาข้อที่7เป้าหมายและจุดต่อไปของทั้ง2คนสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งพี่หลิงพี่ออมมากๆนะคะขอบคุณนะคะโอเคแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Standard Pop ทุกช่องทางด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดเรตติ้งรายการเรานะคะให้ทุกคนจะได้ขึ้นมาฟังเรากันบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์2คนนี้ด้วยนะคะไปติดตามน้องๆกันด้วยไปคอมเมนต์ด้วยว่าเทศกาลนี้อยากให้เขาทำชุดอะไรฮาโลวีนนี้คริสต์มาสนี้ปีใหม่นี้เจอกันค่ะเจอกันนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย